อีกหนึ่งภาพยนตร์ psychological horror ขึ้นหิ้งของประเทศไทยความฝันประหลาดกับผู้หญิงปริศนาที่ชื่อดาราลายถ้าเกิดเรื่องผู้หญิงที่ชื่อดาราลายอะไรนั่นน่ะเป็นเรื่องที่แกคิดเอาเองอะฉันรักษาคุณไม่ไหวแล้วชื่อดารารายตามหาให้เจอสวัสดีทุกคนนะครับ Movie in Detail วันนี้ผมจะมาชวนคุยถึงภาพยนตร์ psychological horror ที่หักมุมหน้าหงายที่สุดของที่สุดเรื่องหนึ่งในประเทศไทยกับ Body 19ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังสยองขวัญในดวงใจของใครหลายๆคนแต่ผมจะพูดตามตรงคือความรู้สึกแรกที่ได้ดูเมื่อ10 กว่าปีก่อนผมดูจบแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ชอบและตอนนั้นให้เหตุผลว่าผีมันดู CG เกินไปมันดูไม่น่ากลัวก็เลยไม่ชอบแค่นั้นเลยแต่ก็อย่างว่านะครับตอนนั้นก็เด็กด้วยอะไรหลายๆอย่างมันก็หล่อหลอมให้เราคิดแบบนั้นแต่ปัจจุบันด้วยความที่เราโตขึ้นมุมมองกว้างขึ้น attitude บางอย่างก็เปลี่ยนไปนั่นทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้คืออีกหนึ่ง the best ของภาพยนตร์ไทยสำหรับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังถึงความ the best ของมันภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับและเขียนบทโดยคุณประวีณ ภูริจิตปัญญาร่วมเขียนบทกับคุณชูเกียรติ ศักดิ์วิรกูลแล้วก็คุณเอกสิทธิ์ไทยรัฐจัดจำหน่ายโดย GDH ในสมัยนั้นนะครับซึ่งชัดเจนว่าช่องของมันเนี่ยเราเรียกกันว่า psychological horror มันคือศัพท์ช่องหนึ่งที่จะเน้นในการเล่าความสยองขวัญที่มาจากปมของตัวละครสภาพจิตใจสภาพอารมณ์รวมไปถึงการเล่นประเด็นเชิงจิตวิทยาต่างๆเช่นทำให้เราสับสนว่าตกลงสิ่งที่ตัวละครเจอนั้นคือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นจริงหรือเป็นแค่ภาพในหัวกันแน่หรือถ้าเราลองเอาหนังที่แปะหัวว่าเป็นช่องนี้เนี่ยมาสักเรื่องหนึ่งแล้วตัดความเหนือธรรมชาติความเป็นผีสางออกไปเราจะเห็นนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในนั้นมันสามารถเกิดขึ้นได้จริงและสามารถอธิบายได้ในเชิงจิตวิทยาอย่างเช่น Body 19นี้ Body 19เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กมหาลัยคนหนึ่งที่ชื่อชลสิทธิ์เขามักจะฝันเห็นเหตุการณ์แปลกๆเหตุการณ์ฆาตกรรมและไม่นานเขาก็เริ่มเห็นผีผู้หญิงคนหนึ่งในสภาพที่เละเทะไหนจะเด็กทารกไหนจะแมวดำหน้าตาประหลาดทั้งหมดทั้งมวลได้นำทางเขาเข้าไปสู่ความจริงที่ทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยหน้าหงายมาแล้วนับไม่ถ้วนมาถึงตรงนี้แล้วแน่นอนครับถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ต้องบอกไว้เลยว่ารีบปิดคลิปผมแล้วก็ไปดูเลยตอนนี้เพราะว่าต่อจากนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์มาเริ่มกันที่สิ่งที่ผมมักจะพูดถึงก่อนก็คือต้นไอเดียของ Body 19เนี่ยต่อยอดมาจากคดีฆาตกรรมที่เรามักจะเรียกกันว่าคดีหมอฆ่าเมียคือถ้ามองย้อนไปในประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยคดีเหล่านี้เรียกได้ว่าสะเทือนขวัญแล้วก็กระชอนมากๆ4คดีดังๆที่เราน่าจะรู้จักกันนะครับก็จะมีคดีคุณนวลชวีเมื่อปี2502คดีคุณสยามนเมื่อปี2536คดีหมอวิสุทธ์เมื่อปี44คดีนายเสริมเมื่อปี41คือเคสนี้ผู้ก่อเหตุยังเป็นนสภ.อยู่ก็เลยเรียกนายเสริมและทุกคดีจะมีความคล้ายกันก็คือการอำพรางการฆาตกรรมด้วยกลวิธีต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือการชำแหละร่างกายมนุษย์สิ่งเหล่านี้เองก็เป็นสารตั้งต้นที่ต่อยอดมาจนเกิดเป็น Body 19ที่เราได้ดูกันคือช่วงนี้ผมฝันร้ายบ่อยๆครับคุณฝันเห็นอะไรคะผมฝันเห็นคนฆ่ากันตายครับผมก็ฝันเห็นภาพเดิมๆซ้ำๆจนมันเหมือนกับมันจะจริงขึ้นเรื่อยๆครับมันเหมือนกับจะไม่ใช่ความฝันทีนี้ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังคร่าวๆว่าเรื่องมันเป็นมายังไงเพราะคิดว่าน่าจะมีบางคนที่งงอยู่เริ่มที่ตัวละครที่ชื่อชลสิทธิ์อาชนเนี่ยอยู่กับพี่สาวชื่อเอในบ้านเช่าหลังหนึ่งและเขาก็มักจะฝันร้ายถึงเหตุฆาตกรรมในห้องหนึ่งเริ่มเห็นผีผู้หญิงเริ่มเห็นผีเด็กทารกสมองก็ปฏิปต่อทันทีว่าวิญญาณกำลังจะขอให้ช่วยตามหาคนที่ฆ่าเธอกระทั่งได้ชื่อปริศนามาก็คือดารารายอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยชนเขาก็ทำมีดบาดตัวเองจนได้ไปเจอกับหมอจิ๊บแต่หมอจิ๊บกลับมองเขาแปลกๆไหนจะการตรวจแปลกๆที่เขาคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการถูกมีดบาดเลยกระทั่งหมอจิ๊บได้แนะนำให้ชลสิทธิ์ไปหาจิตแพทย์ที่ชื่ออุษาและอุษากับหมอจิ๊บเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วตอนแรกชนก็คิดว่าไร้สาระแต่คืนนั้นเขาก็เจอผีผู้หญิงเหมือนเดิมเข้ามาทำร้ายชนเนี่ยตัดสินใจสู้กลับแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วชนกำลังบีบคอพี่สาวตัวเองอยู่นั่นเองคือสิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจไปหาอุษาพอไปถึงหมออุษาก็มีท่าทีเหมือนหมอจิ๊บเลยดูตกใจดูแปลกใจมือสั่นประหม่าอย่างเห็นได้ชัดชนก็เริ่มเล่าว่าเขาเนี่ยชอบฝันแปลกๆเห็นการฆาตกรรมเห็นนู่นเห็นนี่แล้วก็พูดชื่อดารารายขึ้นมา
แล้วพอชวนกลับไปปุ๊บอุตสาก็โทรกลับไปหาหมอจิ๊บเพราะชลสิทธิ์บอกว่าตัวเองเรียนอยู่ที่มหาลัยเดียวกับหมอจิ๊บที่เป็นอาจารย์อยู่แล้วก็ถามหมอจิ๊บเรื่องดาราลายเท่านั้นแหละอาจารย์หมอจิ๊บนี่ก็อึ้งทำเป็นตัดบททำเป็นติดเคสอุตสาก็เลยตัดสินใจสืบด้วยตัวเองจนไปเจอว่าดาราลายเนี่ยเป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาจิตเวชและประสาทวิทยาในมหาลัยนั้นนั่นแหละนางก็เลยไปหาแต่ไม่เจอตัวดาราลายไปเจอ TA ของอาจารย์ดาราลายแทนเขาก็คุยกันแล้วก็บอกว่าดาราลายเป็นคนสอนวิชาการสะกดจิตเพื่อการรักษาแต่ตอนนี้แกหายตัวไปไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนอุตสาก็เลยถามต่อว่าแล้วทำไมไม่ลองหาจากทะเบียนประวัติล่ะ TA คนนี้ก็เลยตอบว่าอาจารย์ดาราลายแกเป็นอาจารย์พิเศษในทะเบียนประวัติไม่มีหรอกค่ะอุตสาก็เลยซักทอดต่อแล้วทำไมไม่ถามกับคนที่เอาแกเข้ามาล่ะคะ TA คนนี้ก็อึ้งแล้วก็บอกว่าก็อาจารย์สุธีนี่แหละค่ะที่เป็นคนฝากแกเข้ามาอุตสาได้ยินอย่างนั้นก็เงียบเพราะว่าอาจารย์สุธีก็คือสามีของเธอเองคือก่อนหน้านี้สุธีก็มีปรากฏตัวออกมาบ้างในซีนแต่จะดูไม่ได้มีบทบาทมากเท่าไหร่แต่เราก็จะเห็นได้ชัดว่าอิตาสุธีเนี่ยมีอาการแปลกๆจนถึงฉากนี้ก็ชี้ชัดแล้วว่าหมอสุธีมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องทั้งหมดแน่นอนถึงตอนนี้นะครับก็จะดูเหมือนว่าตัวละครที่จะรู้เห็นเรื่องดาราลายเนี่ยมีอยู่2คนก็คือหมอจิ๊บกับหมอสุธีและสุดท้ายหมอจิ๊บก็ได้บอกความจริงกับอุษาว่าดาราลายกับหมอสุธีนั้นเป็นชู้กันจนนำไปถึงบทสรุปตอนท้ายเรื่องเนี่ยชลสิทธิ์ไปที่บ้านอุษาเพื่อที่จะเตือนเรื่องหมอสุธีฆ่าดาราลายแต่ที่นั่นเขาก็ได้รู้ความจริงว่าเขานั่นแหละที่ฆ่าดาราลายเขานั้นไม่ใช่ชลสิทธิ์เขาเองคือหมอสุธีและพี่สาวที่เขาเห็นมาตลอดนั้นไม่มีอยู่จริงจังหวะเฉลยกูแบบอีเหี้ยเอาแบบนี้เลยเหรอและอุษาก็บอกว่าชลสิทธิ์อยู่ในลิ้นชักเบอร์ 19คือคนที่หมอสุธีกำลังสวมบทอยู่นั้นมีตัวตนอยู่จริงชื่อชลสิทธิ์และชลสิทธิ์ก็คือน้องชายของดาราลายที่ตายไปแล้วแต่ดาราลายเขายังทำใจไม่ได้ก็เลยเก็บร่างน้องไว้ในลิ้นชักเบอร์ 19นี่เองก็เป็นที่มาของชื่อบอดี้ศพ 19สุดท้ายหมอสุธีก็โดนจับนะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในหนังเนี่ยให้เหตุผลว่าหมอสุธีเป็นโรค multiple personality disorder คือสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาคิดว่าตัวเองคือชลสิทธิ์ที่อาศัยอยู่กับพี่สาวศาลก็เลยพักการพิจารณาคดีให้หมอสุธีเข้ารับการรักษาก่อนทีนี้เหมือนเรื่องจะจบละแต่ตอนท้ายหนังก็ได้เฉลยอีกต้นตอหนึ่งที่ทำให้หมอสุธีต้องเป็นแบบนี้คือตอนที่หมอสุธีวางยาดาราลายเนี่ยเขาทำเพราะว่านางขู่ที่จะแฉเรื่องที่เป็นชู้กันและไอตอนนั้นเพลงคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียวมันดังขึ้นมาพอดีดาราลายก็เลยใช้จังหวะนี้สะกดจิตแม่งเลยบอกว่าทุกครั้งที่คุณได้ยินเพลงนี้ขอให้มันครอบงำคุณไปเรื่อยๆแม้ฉันจะหายไปไหนก็ตามคุณจะไม่มีวันลืมฉันแล้วก็ทิ้งท้ายว่าชื่อดาราลายตามหาให้เจอเป็นประโยคที่คลาสสิกมากกูจำได้จนถึงทุกวันนี้และไอหมอสุธีเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ได้ไปผ่าตัดดาราลายก็โผล่มาอโหสิกรรมให้แล้วก็บอกว่าฉันจะปลดปล่อยคุณเดี๋ยวนี้แล้วก็คือแม่งปล่อยเลยอิตาสุธีเนี่ยก็ตื่นดิ้นเพราะว่าเจ็บกำลังผ่าตัดอยู่เปิดอกขนาดนั้นตอนดูคือแบบอีเหี้ยเจ็บแทนก็เป็นอันปิดฉากบอดี้ศพ 19เอาจริงๆสมมุติถ้าผมมาดูตอนนี้เป็นครั้งแรกนะผมว่าหลายคนน่าจะพอเดาได้ว่ามันจะไปจบแบบไหนแต่ในสมัยนั้นส่วนน้อยมากที่จะเดาถูกผมคนนึงแหละที่คิดไม่ถึงว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้และตอนนั้นหนังสยองขวัญของไทยที่มันเป็น psychological horror เนี่ยน้อยมากเลยนะแทบจะไม่มีเลยมั้งผมพยายามนั่งนึกช่วงนั้นก็นึกไม่ออกว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างมีแค่ Body 19นี่แหละซึ่งกลับมาดูกี่ทีมันก็สนุกทุกครั้งคือแอบอยากให้เอากลับมาปัดฝุ่นทำใหม่เหมือนกันนะแต่ก็อย่างว่าแหละมันจะหักไปทางไหนได้อีกหรือถ้าจะเอาสตอรี่ไลน์เดิมคนอื่นนอกจากแฟนหนังเนี่ยจะเบื่อแล้วหรือเปล่ามาถึงประเด็นแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือซีนนี้ที่ชลสิทธิ์ไปตรวจกับหมอจิ๊บเพราะว่าโดนมีดบาดหลายคนดูอาจจะสงสัยนะครับว่าไอ้หมอจิ๊บนี่มันตรวจอะไรวะมันแหกตาดูส่องไฟมองตามเอานิ้วชนจมูกเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังสิ่งที่ชวนดูแรกคือตอนที่หมอจิ๊บส่องไฟดูเปลือกตาล่างคือเวลาตรวจแบบนี้มันจะดูได้หลายอย่างในคราวเดียวเช่นดูคนจังไตว่ามันมีอักเสบไหมมีแดงไหมดู appearance ของตามีปูดบวมผิดรูปไหมตาแดงไหมมี secretion สารคัดหลั่งอะไรออกมาหรือเปล่าคือมันดูได้หลายอย่างแต่ผมจะพูดแค่อันที่ถ้าเรา detect ได้มันจะสามารถไป approach ไปเฉียดโรคที่อาจมีอาการทางจิตร่วมด้วยเพื่อให้เข้ากับบริบทของหนังเพราะแน่นอนแค่ general appearance ที่หมอสุธีเดินมาแล้วบอกว่าตัวเองชื่อชลสิทธิ์เนี่ยหมอจิ๊บก็รู้ได้ทันทีว่ามันต้องมีปัญหาละสิ่งแรกคือจอนดิสหรือที่เราเรียกกันว่าดีซ่านมันคืออาการที่คนไข้จะตัวเหลืองตามเนื้อเยื่อตามเยื่อบุจะเหลืองไปหมดเลยเห็นได้ชัดสุดคือตามฝ่ามือฝ่าเท้าแล้วก็ที่ตาขาว
คือถ้ามีจอห์นดีดมันจะเหลืองแบบนี้เลยลองไปสังเกตตาตัวเองกันได้นะครับเพราะว่าบางคนตามตัวตามมือเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยออกแต่ตาเนี่ยจะชัดมากๆไอจอห์นดีดมันก็เกิดได้จากหลายโรคหลักๆคือโรคที่ตับทำงานผิดปกติพวกท่อน้ำดีถุงน้ำดีโรคอะไรที่มันเกี่ยวกับเลือดปัดเซลล์เม็ดเลือดแดงโรคซีดเม็ดเลือดแดงแตกอะไรพวกนี้และทีนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับอาการทางจิตคือในคนไข้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับตับมันจะมี complication หรือภาวะแทรกซ้อนอันนึงที่เราเรียกกันว่า hepatic encephalopathy เอาง่ายๆคือคนไข้จะเกิดอาการทางสมองจะพูดจาสับสนพฤติกรรมจะเปลี่ยนบางคนก็อาจจะซึมไม่รู้สึกตัวคือถ้าหมอจิ๊บส่องดูแล้วชลสิทธิ์มันตาเหลืองก็อาจจะนึกถึงพยาธิสภาพที่ตับไว้อันดับแรกเพราะว่ามีอาการทางสมองด้วยที่บอกว่าตัวเองชื่อชลสิทธิ์แต่ปรากฏว่าดูแล้วตาอีหมอทุทีมันก็ดูปกตินี่หว่าอันต่อมาที่ดูได้ก็คือพิวๆหรือรูม่านตาคือเวลาปกติที่เราส่องไฟเข้าไปเนี่ยรูม่านตาเรามันจะหดลงถึงเราจะส่องแค่ข้างเดียวข้างซ้ายมันก็จะหดพร้อมกันทั้งสองข้างแต่สิ่งที่ต้องดูก็คือไอ้ก่อนหน้าที่มันจะหดขนาดเท่าไหนรูปร่างประมาณไหนมันปกติไหมพอส่องไฟไปมันหดใช่ไหมอีกข้างหดหรือเปล่าแล้วถ้าหดช่วงที่มันหดเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยมันปกติไหมหรือว่ามันช้ากว่าปกติหรือยังไงแล้วพอมันหดเล็กลงไปมากกว่าปกติหรือเปล่าที่ผมพูดให้ฟังก็คือเป็นคร่าวๆที่เขาต้องประเมินกันเวลาดูผิวๆคือถ้ามันผิดปกติมันจะเป็นการสกรีนได้เบื้องต้นถึงการทำงานของ cranial nerve คู่ที่3หรือเส้นประสาทสมองคู่ที่3ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแหละที่ผิดปกติเกี่ยวกับอีเส้นนี้แล้วหมอจิ๊บก็ให้มองตามไฟฉายอันนี้ผมมองว่ามันเป็นการเทสเรื่องคอมมานด์หรือการทำตามคำสั่งที่หมอบอกว่าให้มองตามไฟแล้วหมอจิ๊บก็ให้บอกว่าเขาชูกี่นิ้วคือถ้าคนไข้มองตามไฟไม่ได้หรือบอกผิดว่าชูกี่นิ้วหรือไม่เข้าใจในสิ่งที่หมอบอกให้ทำเนี่ยก็จะเป็นการบอกได้เบื้องต้นนะครับว่าเบรนฟังก์ชันน่าจะมีปัญหาแล้วสมองน่าจะมีอะไรแล้วอันต่อมาคือการเทสเรื่อง memory หรือการจำอันแรกที่ผมจะชวนดูคือที่หมอจิ๊บถามว่าช่วงนี้มีอาการอย่างอื่นไหมครับเช่นนอนไม่หลับหรือหูแว่วอันนี้จุดประสงค์หลักก็คือการถามเรื่องคุณภาพการนอนแล้วก็อาการประสาทหลอนนั่นแหละซึ่งไอ้ประสาทหลอนเราก็จะแยกออกไป5อย่างตามการรับรู้ของมนุษย์ก็จะมีมองเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการสัมผัสการรับรสและหมอสุธีในร่างชลสิทธิ์ก็บอกว่าจำไม่ได้อันนี้ก็เป็นตัวที่บอกได้ไกลๆนะครับว่า recent memory หรือความจำในปัจจุบันที่ผ่านไปไม่นานเนี่ยมันมีอะไรผิดปกติละความจำในปัจจุบันคืออะไรเช่นเมื่อเช้ากินข้าวกับอะไรวันก่อนไปเที่ยวไหนมาเป็นต้นมี recent memory ต่อมาคือ remote memory มันคือความทรงจำในอดีตที่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนเราก็จะจำได้เสมอเช่นชื่อพ่อแม่วันเดือนปีเกิดชื่อตัวเองแต่กับหมอสุธีเนี่ยบอกชื่อตัวเองก็ผิดละและตอนที่หมอจิ๊บโทรหาอุษาแล้วก็ยื่นให้หมอสุธีก็งงว่านี่ใครก็บ่งบอกได้แล้วว่าจำเมียตัวเองไม่ได้เป็นตัวที่บอกว่า remote memory มีปัญหาอีกอันนึงคือ recall memory เป็นความสามารถในการจดจำวิธีการเทสก็คือเราจะบอกให้คนไข้จำของสัก3อย่างแล้วก็ผ่านไป 3-5 นาทีค่อยกลับมาถามใหม่ว่าไอ้ของ3อย่างนั้นน่ะมีอะไรบ้างมันก็จะมีซีนนี้นะครับที่สุธีบอกว่าจำไม่ได้ว่ามีนอนไม่หลับหรือหูแว่วไหมหมอจิ๊บก็ถามกลับว่าแล้วจำได้ไหมว่าเมื่อกี้ผมชูกี่นิ้วแต่อันนั้นสุธีในร่างชลสิทธิ์ไม่ได้ตอบอันนี้ก็เป็นการเทส recall memory ที่ชัดเจนอย่างหนึ่งและไอฉากนี้ที่เอานิ้วแตะจมูกแล้วก็มาแตะนิ้วหมอสลับกันเร็วขึ้นน่ะแล้วหมอสุธีก็แตะพลาดอันนี้เราจะเรียกว่า finger to nose test คือจะให้คนไข้เอาปลายนิ้วแตะปลายจมูกตัวเองแล้วก็มาแตะที่ปลายนิ้วเราแล้วก็จะเปลี่ยนตำแหน่งทุกครั้งจะประเมินเรื่องความแม่นยำเป็นหลักบางทีเขาก็อาจจะใช้ปากกานะครับเช่นให้คนไข้ถือปากกาเราถือปลอกปากกาไว้แล้วให้คนไข้สวมกลับมาแล้วก็สลับกันไปเรื่อยๆประมาณนี้มันเป็นการเทสเรื่องการทำงานที่ coordinate ประสานกันของ cerebella กับ inner ear สมองส่วน cerebella กับหูชั้นในแล้วก่อนออกจากห้องหมอจิ๊บถามย้ำว่าชื่อเนี่ยสะกดถูกไหมมันเป็นการเฟิร์มว่าหมอสุธีรับรู้ว่าตัวเองคือชลสิทธิ์จริงๆใช่ไหมนี่ก็เป็นการตรวจทั้งหมดในภาพยนตร์ที่ผมแกะเอามาเล่าให้ฟังต่อมาก็คือประเด็นเรื่องการพักพิจารณาคดีในผู้ต้องหาที่เป็นโรคทางจิตเวชในความเป็นจริงก็สามารถทำได้นะครับในเชิงกฎหมายเขาจะใช้คำว่าผู้วิกลจริตตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยเขาจะให้นิยามว่าจิตบกพร่องโรคจิตหรือจิตฟั่นเฟือนเพราะฉะนั้นการจะบอกว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยคนไหนเป็นผู้วิกลจริตเราต้องให้แพทย์เป็นคนคอนเฟิร์มอีกต่อหนึ่งมันจะแบ่งเป็นหัวข้อใหญ่ๆ2 อันแรกคือผู้ต้องหาหรือจำเลยมีเหตุให้สงสัยว่าวิกลจริตเขาก็จะส่งให้แพทย์วินิจฉัยต่อโอเคถ้าแพทย์คอนเฟิร์มกลับมาว่าเป็นจริงๆนะก็ต้องพักการพิจารณาคดีไปก่อนไปบำบัดให้รักษาหายให้ทุเลาถ้าหายแล้วประเมินแล้วว่าสามารถต่อสู้คดีได้ก็ค่อยกลับเข้ามาในกระบวนการยุติธรรมอีกครั้งส่วนอีกก้อนหนึ่งก็คือกระทำความผิดเนื่องจากเสพสุราหรือเสพยาเสพติด
จริงๆพวกนี้มันมีมาตรากำหนดไว้หมดนะครับแต่ผมขอเล่าคร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวจะวิชาการสมองบวมเกินไปก็อีก้อนนี้เนี่ยเช่นกันคือต้องมีแพทย์วินิจฉัยเพื่อคอนเฟิร์มและถ้าเฟิร์มแล้วต่อสู้คดีไม่ได้ก็ต้องไปบำบัดก่อนพักการพิจารณาแล้วค่อยกลับมาเมื่อพร้อมทีนี้ในเรื่องจิตแพทย์แจ้งชัดเจนต่อศาลเลยว่าเป็น multiple personality disorder ศาลก็เลยสั่งให้พักการพิจารณาคดีไปก่อนแล้วเอาตัวหมอสุธีไปบำบัดอีกอันนึงที่อยากจะชวนดูก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตรา 65 เขาระบุถึงเหตุยกเว้นความผิดไว้ด้วยเช่นกันคร่าวๆคือถ้ากระทำความผิดขณะที่ไม่สามารถรู้ผิดชอบหรือไม่สามารถบังคับตัวเองได้เพราะว่ามีจิตบกพร่องโรคจิตหรือจิตฟั่นเฟือนอันนี้เป็นเหตุยกเว้นโทษไม่ต้องรับโทษพอยคือขณะทำความผิดต้องไม่สามารถรู้ผิดชอบหรือไม่สามารถบังคับตนเองได้และโรคทางจิตเวชที่ต้องมีจิตแพทย์มาคอนเฟิร์มเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะมาอ้างลอยๆไม่ได้ต้องเน้นว่า2อันนี้คือต้อง not at all เลยแบบไม่มีสิ่งนี้เลยเพราะเขาระบุไว้ชัดเจนว่าถ้ารู้ผิดชอบอยู่บ้างหรือบังคับตนเองได้บ้างจะมาอ้างมาตรานี้เพื่อยกเว้นความผิดไม่ได้แต่ถ้าพิสูจน์ทราบแล้วว่าแพทย์ลงความเห็นว่ามีโรคทางจิตเวชจริงแต่ยังมีพวกนี้อยู่บ้างก็อาจจะได้รับโทษน้อยลงอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาลแล้วถ้าเป็นการเสพยากับการเมาสุราล่ะเขาระบุไว้ชัดเจนเหมือนกันว่าอ้างไม่ได้จะอ้างได้ก็ต่อเมื่อผู้เสพโดยไม่รู้ว่าสิ่งนั้นทำให้มึนเมาหรือถูกขืนใจให้เสพและก็คือต้องมีอันนี้ด้วยนะกลับไปที่พอยต์หลักคือขณะทำความผิดต้องไม่สามารถรู้ผิดชอบหรือไม่สามารถบังคับตนเองได้ถึงจะเข้าเกณฑ์ยกเว้นโทษได้แล้วก็เหมือนกันนะครับถ้ารู้อยู่บ้างหรือบังคับตัวเองได้บ้างก็ต้องรับโทษเหมือนกันแต่ก็อาจจะน้อยกว่าปกติอันนี้ก็ตามดุลพินิจของศาลไปและถ้าเรามองที่ตัวหมอสุธีในเรื่องเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าตอนก่อเหตุเขาไม่ได้มีอาการทางจิตเวชเพิ่งจะมาเป็นหลังจากนั้นเพราะฉะนั้นแบบนี้ถ้าพิสูจน์ทราบได้ว่าตอนก่อเหตุไม่ได้มีอะไรพวกนั้นก็จะมาอ้างมาตรานี้ยกเว้นโทษไม่ได้ทีนี้สมมุติถ้าเราเห็นหมอสุธีไม่ต้องหมอสุธีหรอกหรือใครสักคนที่นอนอยู่ตามข้างถนนดูพูดไม่รู้เรื่องดูหวาดระแวงเข้าไปคุยไปถามก็ดูพูดไม่เป็นเรื่องเดียวกันแบบเนื้อตัวมอมแมมเจออะไรลักษณะนี้เนี่ยหรือแม้แต่สังเกตเห็นเพื่อนบ้านอยู่บ้านคนเดียวแล้วดูแปลกๆบ้านก็รกๆขยะเริ่มเยอะกลิ่นเริ่มโชยอะไรเงี้ยสามารถทำไงได้บ้างทางที่ดีที่สุดคือแจ้งตำรวจเพราะเขามีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายอยู่แล้วในการนำส่งสถานพยาบาลอันนี้คือไม่ได้แจ้งเพื่อให้เขาไปจับเข้าคุกหรือว่าอะไรอย่างนั้นคือถ้ามีการกระทำความผิดก็อีกเรื่องนึงแต่อันนี้เป็นการแจ้งเพื่อให้ตำรวจส่งต่อสถานพยาบาลแล้วเขาก็จะไปประเมินกันต่อว่าคนนี้เป็นโรคทางจิตเวชจริงไหมและตามกฎหมายเขาจะดูอยู่2อย่างคือมีภาวะอันตรายกับมีความจำเป็นต้องได้รับการบำบัดรักษาคือถ้ามันมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องบำบัดในสถานพยาบาลต่อไปแต่ถ้าดูแล้วไม่ได้มีอะไรพวกนี้โรคทางจิตเวชก็ไม่ได้เป็นเขาก็จะปล่อยตัวกลับนี่ก็เป็นประเด็นที่ผมเอามาเล่าให้ฟังซึ่งในเรื่องก็มีจิตแพทย์มาคอนเฟิร์มว่าหมอสุธีเนี่ยเป็นจริงๆก็เลยพักการพิจารณาคดีไปเป็นข้อมูลที่ถูกต้องตามหลักกฎหมายมาถึงอีกประเด็นเล็กๆในตอนจบที่หมอสุธีโดนปลดปล่อยแล้วก็ฟื้นตอนกำลังผ่าตัดในความเป็นจริงมันเคยมีเคสแบบนี้ไหมคือในหนังเนี่ยผ่าเปิดขนาดนั้นคิดว่าก็น่าจะเป็นการระงับความรู้สึกที่เรียกว่า general anesthesiaเราจะเรียกย่อๆกันว่า GA มันคือการระงับความรู้สึกทั่วร่างกายคือคนไข้ก็จะสลบสลายไม่รู้สึกจำอะไรระหว่างผ่าตัดไม่ได้และหมอกับพยาบาลวิสัญญีเขาก็จะคอยมอนิเตอร์อยู่ตลอดดูทุกอย่างตั้งแต่ไวทัลไซน์สัญญาณชีพมอนิเตอร์ทุกค่าดูคลินิคอลคนไข้แล้วก็จะเตรียมการรีซัสซิเตตไว้พร้อมหมดทุกอย่างเลยคือนอกจากฟิลผ่าตัดแล้วมันจะมีฟิลของอนาสเทเซียร่วมด้วยเสมอทีนี้การตื่นขณะผ่าตัดเนี่ยถ้าประสบการณ์ผมเลยไม่เคยเจอเคสแบบในหนังนี้เลยคือตามสถิติตามตัวเลขเนี่ยมันจะเกิดในบางกรณีเช่นตอนกำลังผ่าอาจจะมีคอมพลิเคชันบางอย่างเกิดขึ้นเราต้องรีซัสซิเตตช่วยชีวิตคนไข้ก่อนบางเคสมันจะต้องไปลดเลเวลของยาที่ระงับความรู้สึกลงเพราะฉะนั้นคนไข้ก็อาจจะมีレスปอนส์บ้างแต่คือเขาจะไม่ได้อยู่ๆฟื้นลืมตาโพลงมาแบบในหนังนะและนอกจากยาที่ไประงับความรู้สึกแล้วมันจะมียาหลายตัวร่วมด้วยในการซีเดตคนไข้เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนการที่เราสะดุ้งตื่นเหมือนฝันร้ายตื่นมันจะไม่แบบนั้นมันจะไม่ทันทีแบบนั้นคือในหนังมันเป็นการปลดปล่อยของดาราลายเนาะก็เลยพอเข้าใจได้ในจุดนี้ที่มันตื่นมาแบบนั้นแหมปากบอกอโหสิกรรมป่ามาถึงประเด็นสำคัญและเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องราวทั้งหมดหลังจากการฆาตกรรมดารารายคือการสะกดจิตหรือ clinical hypnosis clinical hypnosis หรือการสะกดจิตบำบัดเนี่ยถือเป็นแพทย์ทางเลือกอย่างหนึ่งหรือที่เราเรียกกันว่า alternative medicine ส่วนใหญ่มักจะใช้ในคนไข้ที่เป็น case palliative care หรือการดูแลแบบประคับประคองนั่นเองเช่นคนไข้ที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเป็นโรคอะไรที่มันแบบเป็น end stage แล้ว
แต่คนไข้ที่ไม่ใช่ end stage ก็ใช้ได้นะครับที่เขามีงานวิจัยว่าไอ้ hypnosis ได้ผลเนี่ยหลักๆคือการไปลดความเจ็บปวดเช่นในคนท้องระยะที่กำลังจะคลอดเขาก็มีการใช้เหมือนกันเพื่อลดความเจ็บปวดระหว่างคลอดอาการคลื่นไส้อาเจียนในคนไข้ที่ได้คีโมบ่อยๆอาการฟาทีกอ่อนเพลียหลังทำคีโมสิ่งเหล่านี้ก็เป็นอะไรที่การสะกดจิตสามารถช่วยได้บางเคสก็จะใช้ในการแก้ปัญหาการนอนที่ไม่ได้คุณภาพและขั้นตอนของมันเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ขั้นตอนหลักๆคือ induction state กับ hypnotic suggestion induction state คือการชักนำเข้าสู่ภวังค์หรือที่เราเรียกกันว่า trance state เป็นช่วงที่เราจะผ่อนคลายมากที่สุดบางคนก็จะรู้สึกกึ่งหลับกึ่งตื่นเขาจะใช้กัน3วิธีอันแรกคือ visual induction visual แปลว่าภาพการมองเห็นคือจะให้เราโฟกัสไปที่ภาพหรือวัตถุอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นที่เราเห็นบ่อยๆก็คือจะเป็นลูกตุ้มใช่ไหมที่แกว่งไปแกว่งมาจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องแกว่งต้องขยับก็ได้อาจจะมองนาฬิกาบนผนังคือมันเป็นการโฟกัสที่เพ่งความนึกคิดไปที่สิ่งหนึ่งเทคนิคต่อมาคือ auditory induction auditory คือเสียงมันคือการใช้เสียงชักนำให้เข้าสู่ภวังค์เช่นเสียงของนาฬิกาเสียงแท็บเสียงเคาะอะไรที่เป็นจังหวะซ้ำๆหรือเราจะใช้เสียงเพลงก็ได้เทคนิคที่3คือ imaginal induction คือการใช้จินตนาการในหัวคนที่เป็น hypnotherapist ก็อาจจะบอกว่าให้เรานึกถึงเหตุการณ์ที่ทำให้มีความสุขความทรงจำดีๆอะไรทำนองนั้นคืออะไรที่ทำให้เรารู้สึก positive มันจะช่วยชักนำได้ทีนี้พอชักนำเข้าสู่ trance state หรือภวังค์แล้วเขาก็จะ suggestion เป็นขั้นต่อไปที่เราเรียกว่า hypnotic suggestion มันเป็นการป้อนคำแนะนำป้อนคำสั่งต่างๆเข้าไปขณะที่เราอยู่ในภวังค์นั่นเองคือเขาบอกว่าช่วงที่เราอยู่ในภวังค์หรือ trance state เนี่ยมันจะซึมซับสิ่งเหล่านี้เข้าไปสู่ subconscious mind ได้มากขึ้นหรือเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราได้ดีมากขึ้นและในทางจิตวิทยาแล้วอย่างที่ผมเคยพูดไปหลายๆคลิปเกี่ยวกับบาดแผลทางใจหรือว่า psychological trauma เนี่ยบางทีไอ้ trauma ทางใจเนี่ยมันจะมุดเข้าไปซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกหรือ subconscious ของเราบางคนฝังใจนึกถึงแต่มันนึกถึงทุกวันเลยบางคนนึกยังไงก็นึกไม่ออกบางคนถึงขนาดลืมไปแล้วด้วยซ้ำหลายคนอาจจะนึกว่าดีใช่ไหมก็ลืมไปแล้วก็หายไปแล้วแต่ความจริงมันจะไปแสดงออกผ่านอย่างอื่นแทนเช่นพฤติกรรมเราอาจจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์มีปัญหาเรื่องการปรับตัวเป็นต้นเข้ากับสังคมไม่ได้บ้างเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยเคสเหล่านี้เข้าไปขุดใน subconscious เพื่อคลายปมเหล่านั้นออกทีนี้กลับมาที่ภาพยนตร์มี2ฉากหลักๆที่แสดงให้เราเห็นถึงวิธีการสะกดจิตซีนแรกก็คือตอนที่อาจารย์ดาราลายสอนอยู่ในคลาสแล้วก็จะมีนักศึกษาคนหนึ่งที่ไม่ได้ปิดเสียงโทรศัพท์คือแฟนนางน่าจะโทรมาแหละแล้วก็มีปัญหากันแต่ยายนี่ก็ไม่สนใจใครเลยจนดาราลายเดินมาแล้วก็บอกไม่ต้องรับปล่อยให้มันดังไปเรื่อยๆทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอเพลงริงโทนมันก็เป็นแค่เพียงอีเพลงภาพลวงตาเนี่ยก็ดังซ้ำๆวนอยู่แบบนั้นถ้าทุกคนรีคอร์กลับไปเทคนิค induction ที่ผมบอกเมื่อกี้แน่นอนอันนี้มันคือ auditory induction เป็นการใช้เพลงภาพลวงตาที่ดังวนอยู่ซ้ำๆชักนำให้ยายนักศึกษาคนนี้เข้าสู่ trance state หรือเข้าสู่ภวังค์เพื่อที่จะขุดเอาทรมาทางใจออกมาและขอพูดถึงอีประเด็นเพลงนี้นิดนึงคือนอกจากจะเป็นการสื่อถึงเทคนิค auditory induction แล้วเนี่ยผมคิดว่าพี่ผู้กำกับเขาแอบจงใจบอกเราไกลๆเหมือนกันนะเพราะว่าชื่อเพลงหรือว่าเนื้อหาในเพลงนี้บ่งบอกปมในเรื่องเหมือนกันแต่ถ้าเรามองตามความเป็นจริงทุกคนลองคิดตามนะครับคือในวิธีการที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยการที่จะ induction หรือชักนำให้คนไข้เข้าสู่ภวังค์เนี่ยคีย์หลักคือต้องทำให้คนไข้ผ่อนคลายมากที่สุดต้องรีแลกซ์มากที่สุดเปิดใจมากที่สุดแต่จากสถานการณ์ในภาพยนตร์นั้นโอ้โหอาจารย์มายืนกอดอกจ้องหน้าเพื่อนก็มองกันเป็นตาเดียวไหนจะความรู้สึกผิดลึกๆในใจที่มันก็คงมีนั่นแหละไหนจะอารมณ์หงุดหงิดไม่พอใจอีกถ้ายึดตามหลักแล้ววิธีนี้ผมมองว่ามันไม่น่า induction ให้นักศึกษาคนนี้เข้า trance state ได้แต่ด้วยความเป็นหนังสยองขวัญอันนี้เข้าใจได้และเป็นหนึ่งซีนที่ผมจำได้และชอบมากด้วยอีกทั้งยังเป็นการสื่อให้เห็นถึงมุมนี้ของอาจารย์ดาราลายที่จะเรียกว่าอำนาจได้ก็ไม่เชิงพอ induction เสร็จก็จะไป hypnotic suggestion ใช่ไหมดาราลายก็ป้อนคำถามเลยขุดเอามาทรมาทางใจมีอะไรบ้างพูดออกมาให้หมดนางก็บอกว่าโดนพ่อทำร้ายตอนเด็กและทีนี้ตามตัวก็มีแผลมีอะไรออกมาเต็มเลยคือของจริงมันไม่ได้อลังการขนาดนี้หรอกมันไม่ได้มีแผลออกมาเป็นเส้นๆเวอร์อะไรขนาดนั้นแต่ผมว่าหนังตั้งใจจะสื่อว่าการนึกถึงการพูดถึงการไปขุดทรมาทางใจเหล่านั้นออกมาเนี่ยมันก็เหมือนการกลับไปเผชิญเหตุการณ์เลวร้ายนั้นอีกครั้งคือในแง่จิตวิทยาแล้วคนไข้เขาจะรู้สึกถึงความเจ็บปวดนั้นจริงๆ
ราวกับมันกำลังเกิดขึ้นจริงมาถึงอีกซีนแห่งต้นต่อความบันไลทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องและเป็นซีนที่ผมก็จำได้เช่นกันไม่รู้คนอื่นเป็นภาพจำไหมแต่ผมจำซีนนี้ได้แบบชัดเจนมากคือหมอสุธีวางยาดารารายในร้านอาหารจังหวะนั้นนางก็รู้ตัวแล้วว่าแบบกูไม่น่ารอดแล้วก็เลยเอื้อมมือไปจับสุธีแล้วก็บอกให้มองตาเธออันนี้ชัดเจนแล้วว่า visual induction คือการให้โฟกัสที่ตาของเธอที่หน้าของดารารายและจังหวะนั้นในร้านมันก็เปิดเพลงคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียวดารารายก็เลยใช้เพลงนี้เป็น auditory induction แล้วก็เริ่มป้อนคำสั่งหรือขั้นตอน hypnotic suggestion บอกว่าทุกครั้งเวลาที่คุณได้ยินเพลงนี้ขอให้คุณรู้สึกแต่ความรู้สึกดีๆระหว่างเราสองคนและในหนังก็ฉายภาพทั้งคู่อยู่ด้วยกันมีความสุขไปเที่ยวทะเลสนามบินกอดกันมันเสมือนเป็นภาพที่สุธีหวนนึกถึงในหัวตัวเองซึ่งมันคือการใช้ imaginal induction คือจากที่ผมเล่าเนี่ยนางใช้เทคนิคที่ชักนำให้เข้าสู่ภวังค์3อย่างเลยคือกะว่าแบบกูไม่ปล่อยมึงไปง่ายๆแน่และดารารายก็ป้อนคำสั่งต่อขอให้เพลงนี้มันเตือนคุณถึงความผิดที่คุณทำไว้กับฉันมันจะครอบงำคุณไปเรื่อยๆแม้ว่าฉันจะหายไปไหนก็ตามคุณจะไม่มีวันลืมฉันจนนำไปสู่ประโยคสุดคลาสสิกที่โคตรจะอิมแพค ชื่อดารารายตามหาให้เจอนี่คือสิ่งที่ดารารายสะกดจิตหมอสุธีเอาไว้ทีนี้ย้อนไปที่ฉากแรกสุดที่ชลสิทธิ์ตื่นมาระหว่างการแสดงเพลงคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียวนั่นก็คือตอนที่หมอสุธีได้ยินเพลงนี้แล้วก็เข้าสู่ภวังค์แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นอีกคนไหนจะฉากนี้ที่หมอสุธีเหมือนกำลังจะทะเลาะกับอุษาแล้วจู่ๆในทีวีก็มีเพลงนี้ดังขึ้นมาแล้วเขาก็หันไปถามว่านี่มันคอนเสิร์ตที่เราไปดูกันวันนั้นนี่อุษาก็เลยบอกว่าใช่ค่ะวันที่คุณหนีกลับก่อนแล้วก็ยังไม่ได้พูดอะไรต่ออิตาสุธีนี่ก็เดินไปเลยก็คือออกจากบ้านกลับบ้านเช่ากลายเป็นชลสิทธิ์ไปเลยนั่นเองหรือแม้แต่ฉากสุดท้ายที่อยู่ในรถพยาบาลเพลงนี้มันก็ดังขึ้นมาเขาเลยหวนนึกถึงสิ่งที่ทำตามที่ดารารายได้ป้อนคำสั่งเอาไว้หรือสะกดจิตเอาไว้แต่ต้องบอกตามตรงนะครับว่าผมไม่มั่นใจเลยว่าความจริงแล้วเราสามารถสะกดจิตได้ถึงขั้นนี้ไหมคือการสะกดจิตมันเป็นศาสตร์หนึ่งที่มีจริงและเป็นวิทยาศาสตร์แต่มันจะถึงขั้นที่สามารถสะกดได้ตลอดเวลาทุกครั้งที่ได้ยินเพลงนี้ทุกครั้งที่เห็นสิ่งนี้จะต้องรู้สึกแบบนั้นแบบนี้1 2 3 4อันนี้ไม่มั่นใจจริงๆเพราะมันออกจะดูเกินวิทยาศาสตร์ไปหน่อยคือถ้าใครมีข้อมูลเรื่องนี้สามารถเม้นแชร์กันได้นะครับฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงให้มันสนองความต้องการของผู้หญิงที่ชื่อดารารายคนนั้นได้อะหมอครับคุณหมอต้องรีบกลับมานะครับผมมีเรื่องสำคัญอยากจะบอกครับมาถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับหมอสุธีและชลสิทธิ์คือในภาพยนตร์เขาระบุชัดเจนว่าหมอสุธีเป็น multiple personality disorder อันนี้เป็นชื่อเมื่อก่อนที่เขาเรียกกันภาษาไทยก็จะแปลตรงตัวนะครับก็คือโรคหลายบุคลิกแต่ปัจจุบันเน้นว่าปัจจุบันตอนนี้เขาเปลี่ยนมาใช้ dissociative identity disorder แล้วหรือโรคหลายอัตลักษณ์นั่นเองเพราะโดยทั่วไปแล้วคนเราสามารถมีหลายบุคลิกได้เช่นเวลาเราอยู่กับเพื่อนเราก็จะเฮฮาปาจิงโกะใช่ไหมกล้าแสดงออกแต่พออยู่กับคนที่แบบไม่ได้สนิทมากก็จะเงียบๆไม่ค่อยพูดแต่อัตลักษณ์หรือ identity นั้นคนเราจะมีเพียงอย่างเดียวคืออย่างเดียวไม่ได้หมายถึงสิ่งเดียวแต่มันคือสิ่งที่รวมความเป็นเราเป็นก้อนที่รวมว่าเป็นเราไม่ว่าจะเป็นค่านิยมความจำได้ของบุคคลความทรงจำเอกลักษณ์ของตัวเองความเชื่อต่างๆทุกอย่างล้วนมีความเฉพาะตัวแล้วก็เป็นปัจเจกทั้งสิ้นและในคนไข้ DID นั้นมักจะเกิดจากเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดบาดแผลทางใจเราจะเรียกไอ้เหตุการณ์เหล่านี้ว่า traumatic event เช่นการถูกทำร้ายร่างกายการถูกล่วงละเมิดคือในคลิปก่อนๆผมก็มีพูดถึงประเด็นนี้ไว้เหมือนกันสามารถย้อนไปฟังกันได้นะครับทีนี้พอคนเราเจอ traumatic event หนักๆไอ้ coping mechanism หรือว่า defense mechanism หรือกลไกการป้องกันตัวเองก็จะเกิดขึ้นถ้า mechanism ได้ถูกทางแต่กับคนไข้กลุ่ม DID เนี่ยเขาจะมี coping คือตัดขาดจาก traumatic event นั้นๆเลยแบบลืมไปเลยลืมทุกอย่างเหตุการณ์ความทรงจำความเจ็บปวดความรู้สึกกระทั่งลืม identity ของตัวเองแล้วเขาก็จะสร้าง identity ใหม่ขึ้นมาคือเหมือนกับว่าคนก่อนไม่เคยมีตัวตนเลยความทรงจำของคนก่อนก็จะถูกตัดขาดไปคือเวลาเขาอยู่ในอีก identity หนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาจะเป็น new life ไปเป็นชีวิตใหม่เลยและส่วนใหญ่เวลาที่คนไข้เปลี่ยนไปเป็นอีก identity หนึ่งจะเป็นตอนที่เขารู้สึกเจ็บปวดทางกายทางใจหรือในตอนที่ต้องเผชิญหน้ากับอะไรที่ไปกระตุ้นให้นึกถึง traumatic event ที่เขาเผชิญในอดีต
เราก็จะสวิตช์ไปอีก identity หนึ่งซึ่งพอเรามองไปที่ตัวหมอสุธีแล้วผมคิดว่า traumatic event ของเขาก็คือการฆาตกรรมดาราลายและยิ่งตอนที่เขาชำแหละไปจนเจอเด็กในท้องเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าจิตใจมันทรมามากแค่ไหนและเราจะเห็นได้ในภาพยนตร์นะครับว่าเหตุการณ์ประหลาดทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเริ่มหลังเหตุฆาตกรรมและอาการของโรคทางจิตเวชก็เริ่มหลังจากนั้นเช่นกันทีนี้จากที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วว่าดารารายนั้นสะกดจิตสุธีเอาไว้ว่าถ้าได้ยินเพลงนี้เมื่อไหร่ขอให้มันย้ำเตือนคุณถึงสิ่งที่ทำเอาไว้กับฉันและคุณจะไม่มีวันลืมฉันแต่ไม่ได้มีประโยคไหนเลยที่บอกว่าให้สุธีคิดว่าตัวเองคือชลสิทธิ์แล้วทำไมสุธีถึงได้สร้าง identity ใหม่เป็นชลสิทธิ์ไม่รู้มีใครสงสัยเหมือนผมไหมหรือผมคิดไปเองคนเดียวคือจะบอกก่อนว่าสิ่งที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เป็นความเห็นส่วนตัวในมุมมองทางจิตวิทยาล้วนๆไม่ได้เกี่ยวข้องคือไม่ได้ไปถามพี่ผู้กำกับหรือว่าพี่คนเขียนบทมาเลยแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นผมไม่คอนเฟิร์มว่ามันคือสิ่งที่ผู้สร้างต้องการจะสื่อจริงๆแบบ 100% หรือเปล่าทีนี้ผมอยากให้ทุกคนตัดความเหนือธรรมชาติความสยองขวัญออกให้หมดให้คิดว่าสิ่งเหล่านั้นไม่มีเลยเป็นเพียงภาพหลอนที่สุธีเห็นไปเองทั้งสิ้นเพราะว่าในเรื่องเราจะเห็นได้เลยนะครับว่านอกจากสุธีในร่างชลสิทธิ์แล้วไม่มีใครเห็นผีเลยสักคนมาเริ่มที่คีย์เวิร์ดแรกที่ดาราลายสะกดเอาไว้ว่าทุกครั้งที่ได้ยินเพลงนี้จะต้องนึกถึงแต่สิ่งเลวร้ายที่ทำเอาไว้จากที่ผมเล่าให้ฟังเวลาคนไข้กลุ่ม DID เนี่ยไปเจออะไรที่ไปกระตุ้นให้นึกถึง traumatic event เขาก็จะสวิตช์ไปเป็นอีกidentity หนึ่งอันนี้เข้าได้กับสุธีเลยตามการสะกดจิตของดาราลายทุกครั้งที่ได้ยินเขาจะนึกถึงดาราลายลูกในท้องและการฆาตกรรมที่เป็นเสมือน traumatic event ของเขาและนี่เองก็ไปกระตุ้นให้สุธีสวิตช์ไปเป็นชลสิทธิ์ทุกครั้งที่ได้ยินเพลงนี้หรือถ้ามองในอีกแง่หนึ่งสมมุติว่าการสะกดจิตของดาราลายมันไม่มีอยู่จริงคำพูดของดาราลายที่บอกว่าทุกครั้งที่ได้ยินเพลงนี้เนี่ยคือมันเหมือนเป็นการฝังเข้าไปในหัวเข้าไปในจิตใต้สำนึกของสุธีแล้วว่าเพลงคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียวคือตัวแทนของดาราลายเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เพลงนี้ดังขึ้นเขาก็จะหวนนึกถึงดาราลายเสมอหวนนึกถึงลูกตัวเองที่ตายหวนนึกถึงการฆาตกรรมซึ่งก็ไปทริกเกอร์ให้สวิตช์ไปเป็นชลสิทธิ์นั่นเองแล้วทำไมต้องเป็นชลสิทธิ์คือมันมีซีนหนึ่งที่ชลสิทธิ์น่าจะเกิดอุบัติเหตุและหมอสุธีเนี่ยเป็นคนผ่าตัดแต่ช่วยไว้ไม่ได้จนสุดท้ายดาราลายก็ทำใจไม่ได้เลยเก็บศพน้องชายเอาไว้ในลิ้นชักเบอร์ 19ผมมองว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง traumatic event ของสุธีเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกผิดที่ฝังใจมาตั้งแต่นั้นซึ่งการเลือก identity เป็นชลสิทธิ์มันเหมือนเป็นตัวตนที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับอีกความรู้สึกผิดหนึ่งที่ใหญ่มากๆของเขานั่นก็คือดาราลายผมคิดว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลที่พอเอามาซัพพอร์ตได้นะครับว่าทำไมสุธีถึงเลือกที่จะเป็นชลสิทธิ์และตลอดเวลาที่อยู่ในร่างของชนเนี่ยก็จะมีพี่สาวออกมาใช่ไหมซึ่งก็คือดาราลายนั่นแหละแต่จะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่นางออกมานางจะคอยซัพพอร์ตคอยให้กำลังใจชนตลอดเสมือนเป็นการโอบกอดปลอบประโลมความรู้สึกผิดความเจ็บปวดต่างๆให้บรรเทาลงแล้วค่อยกลับไปในร่างหมอสุธีแล้วทำไมเวลาอยู่ในร่างของชนเนี่ยเขายังคงเห็นภาพน่ากลัวภาพผีพวกนั้นอยู่ทั้งที่เวลาเปลี่ยนไปเป็นอีก identity หนึ่งคนไข้จะลืมความทรงจำเก่าอย่างแรกคือ traumatic event ที่ทำให้เกิดบาดแผลทางใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความทรงจำคนไข้ลืมจริงก็จริงแต่มันจะไปซุกอยู่ในจิตใต้สำนึกซึ่งเวลาทำการรักษาด้วยการสะกดจิตเนี่ยจะต้องทำให้คนไข้เข้าสู่ภวังค์กึ่งหลับกึ่งตื่นต้องให้รีแลกซ์ที่สุดใช่ไหมถึงจะขุดมันออกมาได้เพราะฉะนั้นตอนที่ใกล้เคียงกับภวังค์ที่สุดก็คือตอนนอนผมมองว่ามันเป็นเหตุผลที่เอามาซัพพอร์ตได้ถึงจุดเริ่มต้นของชลสิทธิ์ที่เริ่มจากการฝันเห็นเหตุการณ์ฆาตกรรมอีกอย่างหนึ่งคือถ้าการสะกดจิตของดาราลายได้ผลจริงมันมี suggestion หนึ่งที่เธอป้อนคำสั่งเอาไว้ที่บอกว่าแม้ฉันจะหายไปไหนก็ตามคุณจะไม่มีวันลืมฉันก็คือช่วงที่สุธีเปลี่ยนไปเป็นชลสิทธิ์ความทรงจำเกี่ยวกับดาราลายก็จะหายไปแต่การสะกดของดาราลายที่บอกว่าจะไม่มีวันลืมเธอเนี่ยมันก็ไปกระตุ้นให้ชลสิทธิ์เห็นภาพผีของดาราลายขึ้นมาและอีกมุมหนึ่งที่ผมคิดก็คือผีที่สุธีเห็นมันคือตัวแทนความรู้สึกผิดนั่นเองผีผู้หญิงก็คือความรู้สึกผิดต่อดาราลายผีเด็กก็คือความรู้สึกผิดต่อลูกในท้องอีกสิ่งหนึ่งคือจะเห็นได้ชัดนะครับว่าผีส่วนใหญ่เรียกได้ว่าแทบทั้งหมดเลยดีกว่าเป็น CG หมดเลยแล้วมันก็เป็นเหตุผลที่ผมไม่ชอบหนังเรื่องนี้ตอนแรกด้วยแต่ปรากฏว่าจุดนี้พี่ผู้กำกับเขาจงใจเพื่อให้เห็นความต่างระหว่างโลกของชลสิทธิ์ที่เป็นโลกในจินตนาการกับตัวละครอื่นในโลกแห่งความเป็นจริง
ส่วนฉากสุดท้ายที่อยู่ในห้องผ่าตัดและดาราลายมายืนบอกว่าฉันอโหสิกรรมให้คุณแล้วก็ปลดปล่อยเนี่ยถ้าให้ผมตีความคือมันเป็นตอนที่สุธีจำได้หมดแล้วระลึกได้ทั้งหมดแล้วว่าทำอะไรผิดลงไปบ้างระลึกได้ถึงความรู้สึกผิดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นชลสิทธิ์ดาราลายโรคในท้องการฆาตกรรม TA ของดาราลายการฆาตกรรมหมอจิ๊บทำร้ายภรรยาตัวเองมันคล้ายกับเป็นการยอมรับความจริงยอมรับความเจ็บปวดทั้งหมดยอมรับผลกรรมที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่ตัวเองก่อจนเห็นภาพของหนึ่งในความรู้สึกผิดอันใหญ่หลวงก็คือดาราลายที่บอกว่าอโหสิกรรมให้ตัวเองและถ้ามองในอีกในหนึ่งมันก็เหมือนเป็นการสื่อถึงการให้อภัยตัวเองเช่นกันทั้งหมดทั้งมวลของ Body ศพ 19 นั้นล้วนเกี่ยวข้องกับประเด็นด้านจิตวิทยาทั้งสิ้นไม่ว่าจะบาดแผลทางใจการรับมือกับ trauma การรับมือกับปัญหาการรับมือในทางที่ผิดผลกระทบต่อจิตใจผลกระทบต่อคนรอบข้างเอาจริงๆเรื่องนี้สามารถมองได้อีกมุมหนึ่งก็คือมันอาจจะไม่ได้มีผีเลยก็ได้มีเพียงแค่จิตใจของมนุษย์ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิเคราะห์เจาะลึก Body ศพ 19 ใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเอาจริงๆตอนแรกกะจะมีการพูดถึงคือมันมีโพสต์หนึ่งของ GDS ที่พูดถึงสัญลักษณ์ซิมโบลิกต่างๆในเชิงงานภาพในภาพยนตร์เช่นซีนที่ชลสิทธิ์ออกมาจากโรงละครมีทางออก3ทางสื่อถึงอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกกะจะใส่เข้าไปแล้วแต่แบบไม่เอาดีกว่าก็ทุกคนสามารถไปอ่านในโพสต์ของ GDS ได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใน description แล้วก็ตอนนี้อยากจะบอกทุกคนว่าก็อาจจะยึดคอนเทนต์ Movie in Detail เป็นหลักก่อนซึ่งที่แพลนไว้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะทำหนังไทยอีกสักหนึ่งเรื่องแล้วจะค่อยสวิชไปต่างประเทศบ้างเปลี่ยนอารมณ์บ้างแล้วก็ที่อยากจะบอกทุกคนคือกำลังจะมีคอนเทนต์ใหม่อีกอันนึงคือเป็นการวิเคราะห์ตัวละครในภาพยนตร์สยองขวัญที่เป็นแอนทากอนิสต์เป็นคิลเลอร์ในแง่มุมของอาชญาวิทยาแต่ต้องขออนุญาตไปศึกษาก่อนว่ามันจะพูดในเวไหนได้บ้างและส่วนตัวค่อนข้างสนใจด้วยนะมันสนุกดีก็ยังไงรอติดตามกันได้นะครับและสำหรับ Movie in Detail ครั้งต่อไปอยากให้ผมมาเจาะลึกภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบคลิปสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย